การปะทะระหว่างมองโกกับอัศวินในยุคกลางเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ทวีปยูเรเชียเพราะมันไม่ใช่แค่สงครามของกองทัพทั้งสองฝ่ายเท่านั้นแต่มันเป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองโลกที่แทบจะไม่รู้จักกันมาก่อนเลยโลกหนึ่งคือโลกของมองโกนักรบบนหลังม้าจากทุ่งสเต็ปผู้ที่เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วยิงธนูได้อย่างแม่นยำมีระเบียบในกองทัพที่สูงและเชี่ยวชาญด้านการใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธส่วนอีกโลกหนึ่งคือโลกของยุโรปซึ่งมีกองทัพชั้นนำอย่างอัศวินและทหารม้าหนักเป็นหัวใจสำคัญของการรบซึ่งอัศวินเหล่านี้มีชื่อเสียงในฐานะนักรบหุ้มเกราะถือหอกดาบและโล่โดยจะมีพลังรบมหาศาลเมื่อเข้าปะทะในระยะประชิดแต่เมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่ได้ยืนรอให้โจมตีโดยตรงแต่เป็นศัตรูที่เลือกใช้ความเร็วการยิงจากระยะไกลและการตีโอบเป็นหลักซึ่งทำให้สนามรบในยุคกลางกลายมาเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารูปแบบการทำสงครามแบบเดิมของยุโรปกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรงทำให้เรื่องราวการปะทะในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยุโรปในยุคกลางต้องมองโลกภายนอกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการปะทะของอัศวินและมองโกในยุคกลางจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดต้องย้อนกลับไปก่อนการรุกรานครั้งใหญ่เพราะมองโกไม่ได้มุ่งเข้าสู่ยุโรปโดยไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนในปีคศ1223กองทัพของมองโกเคยบุกเข้ามาในดินแดนแถบรัสเซียและเอาชนะกองทัพรัสเซียได้ที่แม่น้ำคัสกาซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นแม้จะยังไม่ใช่การพิชิตแบบถาวรแต่ก็เป็นสัญญาณแรกว่ามีอำนาจมาจากทางตะวันออกกำลังก้าวเข้ามาอย่างไรก็ตามสำหรับชาวรัสเซียและชาวยุโรปในเวลานั้นกองทัพมองโกยังเป็นเหมือนศัตรูปริศนาพวกเขาแทบไม่รู้เลยว่าคนกลุ่มนี้มาจากไหนมีวิธีการรบยังไงและมีเป้าหมายอะไรกันแน่ซึ่งความไม่รู้เช่นนี้กลายเป็นข้อได้เปรียบสำคัญของกองทัพมองโกเพราะศัตรูไม่มีทางที่จะเตรียมรับมือกับสิ่งที่ตนไม่เข้าใจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเมื่อเวลาผ่านไป10กว่าปีจากการบุกครั้งแรกกองทัพมองโกได้กลับมาอีกครั้งด้วยพลังรบที่ใหญ่กว่าเดิมเป็นระบบกว่าเดิมและอันตรายกว่ามากซึ่งการมาครั้งนี้เกิดขึ้นในปีคศ1237ถึง1242การรุกรานครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจู่โจมชั่วคราวอีกต่อไปแต่เป็นการรุกขนาดใหญ่ที่รัสเซียยูเครนโปแลนด์ฮังการีและกดดันไปไกลถึงยุโรปกลางซึ่งเบื้องหลังในการบุกครั้งใหญ่นี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับโอเกเดคานซึ่งเป็นผู้ที่ขึ้นเป็นมหาข่านแห่งจักรวรรดิมองโกต่อจากเจงกิสข่านซึ่งโอเกเดคานได้รับมรดกเป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญปัญหาใหญ่2ข้อแรกคือคลังของจักรวรรดิต้องการรายได้เพื่อเป็นการรักษาความจงรักภักดีของกองทัพและขุนนางเรื่องที่2แม้กองทัพมองโกจะพิชิตดินแดนได้มากมายแต่พวกเขายังต้องสร้างระบบการปกครองที่มั่นคงพอจะเก็บภาษีและควบคุมผู้คนในดินแดนที่ยึดมาได้ทำให้โอเกเดคานมองเห็นว่าทั้ง2ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้พร้อมกันด้วยการขยายอำนาจออกไปและจัดระเบียบการปกครองในดินแดนที่พิชิตมาได้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงมีการส่งขุนนางและเจ้าหน้าที่เข้าไปกำกับดูแลท้องถิ่นและเมื่อเมืองคาราโครัมถูกจัดตั้งให้เป็นเมืองหลวงใหม่ของมองโกในปีคศ1235พร้อมกับโครงสร้างการปกครองที่เริ่มมั่นคงขึ้นมองโกก็พร้อมที่จะเปิดฉากการขยายอาณาจักรทางตะวันตกอย่างจริงจังอีกครั้งและเมื่อการพิชิตเริ่มขยายจากเอเชียตะวันตกเข้าสู่ดินแดนที่ต่อเนื่องไปสู่รัสเซียและคอเคซัสและจากนั้นกองทัพมองโกก็ค่อยๆรุกเข้าสู่อาเซอร์ไบจานจอร์เจียและอาร์เมเนียในปีคศ1238ทำให้เมืองใหญ่หลายแห่งถูกทำลายหรือถูกบังคับให้ส่งบรรณาการให้ซึ่งในระหว่างที่กองทัพมองโกกำลังเคลื่อนผ่านคอเคซัสอีกกองทัพหนึ่งของมองโกก็ทะลุเข้ามาทั้งแถบคาซัคสถานและอุซเบกิสถานในปัจจุบันก่อนจะเคลื่อนทัพเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำวอลกาและได้เข้าโจมตีรัสเซียซึ่งมองโกชอบสภาพอากาศหนาวของรัสเซียเป็นอย่างมากเพราะที่ราบแห้งแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งและพื้นที่เปิดกว้างคล้ายกับทุ่งหญ้าสเต็ปที่พวกเขาคุ้นเคยซึ่งสิ่งที่คนท้องถิ่นมองฤดูหนาวเป็นฤดูที่ยากลำบากแต่กลับกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้มองโกสามารถเคลื่อนพลได้ดีซึ่งทำให้พวกเขาขี่ม้าได้ไกลใช้แม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งเป็นเส้นทางและบุกเมืองต่างๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งเมืองแรกๆที่ได้รับผลกระทบหนักนั่นก็คือเรียอาซานในเดือนธันวาคมปีคศ1237ซึ่งถูกล้อมและพ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็วจากนั้นความโหดร้ายแบบเดียวกันก็เกิดขึ้นซ้ำในหลายๆเมืองแม้แต่มอสโกในเวลานั้นยังไม่ใช่มหานครใหญ่แบบในยุคหลังก็ยังถูกเผาไม่เหลือและเมืองหลวงสำคัญอย่างวลาดิเมียร์ก็ถูกล้อมและถูกยึดได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ1238ด้วยการใช้เครื่องกระทุ้งและเครื่องยิงหินทำให้เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจแตกพ่ายวิหารถูกเผาขุนนางและเจ้าชายของรัสเซียซึ่งก่อนหน้านั้นมีความขัดแย้งกันอยู่แล้วไม่สามารถรวมกำลังกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อหยุดยั้งศัตรูได้ซึ่งความแตกแยกภายในเช่น
ช่นนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้มองโกประสบความสำเร็จเพราะพวกเขาไม่ได้บุกใส่ศัตรูที่อยู่รวมกันหนาแน่นแต่พวกเขาบุกใส่เมืองเล็กเมืองน้อยและด้วยความที่ผู้ปกครองของรัสเซียระแวงกันเองอยู่แล้วทำให้พวกเขาไม่สามารถรวมกำลังกันเพื่อมาสู้กับกองทัพมองโกได้และถึงแม้จะมีบางเมืองที่สามารถต้านทานได้นานอย่างเช่นเมืองทรอซอกแต่สุดท้ายก็ล้มลงเช่นกันแต่ก็มีบางเมืองที่รอดมาได้อย่างเช่นเมืองนอฟโกรอดที่รอดมาได้เพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแปลงและกองทัพมองโกเลือกที่จะหันกลับหลังจากนั้นกองทัพมองโกและรอกถัดไปก็ยังคงรุกเข้าสู่ยูเครนในปีคศ1239และเข้ายึดกรุงเคียฟในวันที่6ธันวาคมปีคศ1240กรุงเคียฟเป็นเมืองสำคัญด้านการเมืองศาสนาและการค้าทำให้การล่มสลายของเมืองจึงมีความหมายมากในเชิงสัญลักษณ์มันเป็นการประกาศที่ชัดว่ามองโกไม่ใช่ศัตรูในแถบชายแดนอีกต่อไปแต่เป็นผู้พิชิตที่สามารถทำลายส่วนกลางสำคัญของโลกสลาฟตะวันออกได้อย่างแท้จริงหลังจากกรุงเคียฟล่มมองโกก็เริ่มเคลื่อนกำลังเข้าสู่ยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางอย่างเต็มรูปแบบโดยแบ่งเป็นหลายกองทัพหนึ่งมุ่งไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของโปแลนด์และอีกกองทัพหนึ่งเคลื่อนไปผ่านโบฮีเมียนและโบลิเวียและอีกหลายกองทัพอ้อมลงทางใต้เข้าทรานซิลเวเนียมอลเดเวียและเวเลเซียซึ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ก็คือฮังการีเพราะดินแดนนี้มีทุ่งหญ้ากว้างเหมาะสำหรับม้าและเหมาะจะเป็นฐานทัพเอาไว้ใช้รุกรานยุโรปตะวันตกต่อไปซึ่งหากมองโกสามารถยึดฮังการีได้จะทำให้พวกเขามีฐานทัพชั้นยอดอยู่ใจกลางยุโรปและในขณะเดียวกันโปแลนด์ก็กลายเป็นสนามรบสำคัญทางแนวเหนือเมืองต่างๆถูกเผาทำลายเมืองใหญ่อย่างคลาคอฟถูกยึดได้ในปีคศ1241หลังจากเจ้าชายโบเลสลาฟละทิ้งเมืองไปทำให้เกิดการสังหารหมู่และการปล้นสะดมตามแบบที่ผู้คนคุ้นชินกับการมาของกองทัพมองโกแต่ที่สำคัญกว่านั้นเริ่มมีข่าวแพร่กระจายว่ามีกองทัพขนาดใหญ่ของฝ่ายยุโรปกำลังรวมตัวกันเพื่อต่อต้านกองทัพมองโกภายใต้การนำของเฮนรี่ที่2กองทัพที่เฮนรี่รวบรวมมามีความสำคัญมากต่อการปะทะกันของกองทัพมองโกและอัศวินเพราะมีกองทัพจากโปแลนด์เยอรมันอัศวินทิวทอนิกรวมไปถึงทหารม้าหนักจำนวนหนึ่งมาเข้าร่วมเพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพมองโกโดยตรงการเผชิญหน้าครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองเลนิซาในวันที่9เมษายนคศ1241ยุทธการนี้เป็นเหมือนการทดสอบโดยตรงว่าอัศวินยุโรปซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องพลังประจันบานจะต่อต้านกองทัพมองโกได้หรือไม่โดยในศึกครั้งนี้มองโกใช้กลยุทธ์ถอยหลอกซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้ศัตรูหลงคิดว่าตนเองกำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบและเมื่อกองกำลังฝ่ายยุโรปเริ่มไล่ตามและเสียรูปขบวนกองทัพมองโกก็หันกลับมาโจมตีนอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการใช้ควันจากการเผาต้นกกหรือวัสดุในพื้นที่เพื่อพลางการเคลื่อนไหวและสร้างความสับสนในสนามรบกองทัพโปแลนด์และเยอรมันพ่ายแพ้ยับเยินเฮนรี่ผู้นำทัพถูกสังหารและถูกตัดศีรษะไปเสียเพื่อเป็นการข่มขวัญฝ่ายยุโรปและสิ่งที่สำคัญในเหตุการณ์ที่เมืองเลนิซาไม่ได้มีแค่ความรุนแรงหรือการสูญเสียแต่เป็นการเปิดเผยให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอัศวินในยุโรปแม้จะทรงพลังในระยะประชิดแต่กลับมีปัญหาอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับศัตรูที่ไม่ยอมให้เกิดการชนเต็มแรงแบบที่พวกเขาถนัดซึ่งกองทัพมองโกมีทหารม้าที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าสามารถถอยออกจากการพุ่งชนของอัศวินได้ทันทีสามารถยิงกดจากระยะไกลได้และเลือกจังหวะโจมตีกลับในเวลาที่ฝ่ายอัศวินเริ่มสูญเสียระเบียบซึ่งการปะทะลักษณะนี้ทำให้ข้อได้เปรียบของอัศวินลดลงเป็นอย่างมากเพราะพลังของทหารม้าหนักจะเกิดผลสูงสุดก็ต่อเมื่อพวกเขาพุ่งชนอย่างพร้อมเพรียงและรักษาขบวนได้ดีแต่ในสนามรบที่มองโกคอยหลอกล่อยิงกดและดึงพวกเขาออกจากระเบียบเหตุการณ์นี้จึงทำให้กลายเป็นภาพจำว่าอัศวินในยุคกลางอาจจะน่ากลัวสำหรับศัตรูแบบเดิมในยุโรปแต่ไม่ได้หมายความว่าจะรับมือกองทัพมองโกได้ดีเสมอไปและในขณะที่โปแลนด์กำลังพังทลายฮังการีก็กลายเป็นเป้าหมายหลักของมองโกในเวลาเดียวกันซึ่งการรุกรานฮังการีมีลักษณะการโจมตีหลายทิศทางซึ่งวิธีคิดแบบนี้สะท้อนให้เห็นยุทธศาสตร์ของมองโกได้เป็นอย่างดีนั่นคือการไม่โจมตีเพียงด้านเดียวเพื่อไม่ให้ข้าศึกเตรียมรับมือได้ง่ายแต่เลือกที่จะกระจายแรงกดดันจากหลายทิศทางจนศัตรูสับสนไม่สามารถรวมกำลังได้ทันทีซึ่งฮังการีภายใต้การนำของกษัตริย์เบลาที่4ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในรัฐที่มีศักยภาพทางการทหารสูงที่สุดในยุโรปของยุคนั้นซึ่งพระองค์สามารถระดมกำลังได้มากและมีชนชั้นนักรบจำนวนไม่น้อยแต่ปัญหาของฮังการีไม่ได้มีแค่ศัตรูภายนอกเพราะภายในราชอาณาจักรเองก็ยังมีความขัดแย้งกับขุนนางจำนวนมากทำให้ความภักดีต่อบัลลังก์ไม่มั่นคงเท่าที่ควรอีกทั้งยังมีปัญหาพวกชนเผ่าต่างๆที่หนีมองโกเข้ามาและก่อความวุ่นวายในดินแดนฮังการีอีกซึ่งความไม่มั่นคงภายในเช่นนี้ถึงแม้กษัตริย์จะมีทรัพยากรที่เพียงพอแต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ไม่เหมือนกับรัฐที่มีส่วนกลางที่มั่นคงกว่า
และการเผชิญหน้าชี้ขาดเกิดขึ้นในวันที่ 10-11 เมษายนปีคศ 1241 ในยุทธการโมหิบริเวณแถวแม่น้ำซาโยศึกครั้งนี้มักจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่สำคัญที่สุดของการรุกรานยุโรปทั้งหมดเพราะเป็นจุดที่กองทัพหลวงของฮังการีซึ่งมีอัศวินทหารม้าหนักและกำลังชั้นนำจำนวนมากต้องปะทะกับกองทัพมองโกภายใต้การนำของบาตูและการควบคุมภาคสนามของซูบูไตซึ่งตามลำดับเหตุการณ์ในสมรภูมิโมหิในคืนวันที่ 10 เมษายนกองทัพฮังการีได้รับข่าวจากผู้หลบหนีจากค่ายมองโกว่ากองทัพมองโกกำลังจะมุ่งหน้ามาทางนี้ทำให้ฝ่ายฮังการีตัดสินใจส่งกองกำลังชั้นดีเข้าไปปิดบริเวณหัวสะพานข้ามแม่น้ำซาโยเพื่อสกัดการข้ามมาของมองโกซึ่งการต่อสู้ที่หัวสะพานในคืนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งกองทัพฮังการีผลักกองหน้าของมองโกกลับไปได้และมีทหารม้าหนักของมองโกจำนวนหนึ่งถูกสังหารพร้อมกับหัวหน้าหน่วยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีความหมายเป็นอย่างมากเพราะเป็นการลบภาพจำว่ากองทัพมองโกนั้นเหนือกว่าแต่แท้จริงแล้วเมื่อถูกบังคับให้ต่อสู้ในพื้นที่คอขวดอย่างเช่นสะพานหรือพื้นที่จำกัดพวกเขาก็จะเปราะบางขึ้นและเสียหายหนักได้เช่นกันแต่จุดแข็งของมองโกอยู่ที่ความสามารถในการแก้เกมได้อย่างรวดเร็วพอถึงรุ่งเช้าวันที่ 11 เมษายนกองทัพมองโกได้นำเครื่องยิงหินและอาวุธปิดล้อมเมืองต่างๆยิงกดดันบริเวณหัวสะพานพร้อมกับระดมยิงฝนธนูและเมื่อหัวสะพานถูกกดดันอย่างหนักฝ่ายฮังการีจึงไม่อาจยืนหยัดรักษาพื้นที่ไว้ได้ตลอดมองโกจึงฉวยโอกาสข้ามสะพานและมีกองกำลังของมองโกบางส่วนข้ามแม่น้ำมาจากจุดอื่นด้วยการลุยน้ำหรือทำแพชั่วคราวและเมื่อการรบขยายตัวจากหัวสะพานไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงกองทัพฮังการีพยายามตั้งค่ายแบบแวกเกนเบิร์กที่ใช้เกวียนสร้างเป็นแนวป้องกันเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยและลดความคล่องตัวของกองทัพมองโกซึ่งการรวมกำลังในค่ายและการสร้างแนวโล่ก็หมายความว่าพวกเขาพยายามจะทำให้กองทัพมองโกต่อสู้ในเงื่อนไขที่เสียเปรียบกว่าเดิมแต่ปัญหาก็คือกองทัพมองโกไม่ต้องรีบต่อสู้ในระยะประชิดพวกเขาสามารถใช้การยิงกดดันอย่างต่อเนื่องและใช้การจุดไฟใส่เครื่องยิงหินและยิงเข้ามาใส่ในค่ายศัตรูเพื่อเป็นการทำลายขวัญกำลังใจและเพิ่มความโกลาหลภายในค่ายและเมื่อฝ่ายฮังการีถูกบีบให้อยู่ในพื้นที่จำกัดความหนาแน่นของคนและม้ากลับกลายเป็นจุดอ่อนเพราะการยิงกดแต่ละครั้งยิ่งสร้างความเสียหายและความตื่นตระหนกเป็นอย่างมากจนฝ่ายฮังการีไม่สามารถควบคุมสนามรบได้ซึ่งซูบูไตมีชื่อเสียงมากในฐานะแม่ทัพที่เข้าใจจังหวะการรบและการประสานกำลังพวกเขาไม่ได้เพียงแค่สั่งการให้โจมตีโดยตรงแต่ยังวางแผนให้หน่วยต่างๆเข้าตีในเวลาที่เหมาะสมและโจมตีจากตำแหน่งที่เพิ่มความกดดันสูงสุดท้ายและฝั่งฮังการีก็เริ่มอ่อนล้าทำให้กองทัพมองโกใช้วิธีที่ฉลาดและโหดเหี้ยมคือการเปิดช่องทางให้ดูเหมือนว่าจะเป็นทางหนีที่ปลอดภัยทำให้ฝ่ายฮังการีจำนวนมากพยายามถอนตัวแต่ก็ถูกกองทัพมองโกไล่ตามสังหารจนกองทัพแตกพ่ายซึ่งหลังจากความพ่ายแพ้ที่สมรภูมิโมหิกองทัพหลวงของฮังการีแตกพ่ายกษัตริย์เบลีที่ 4ต้องล่าถอยไปยังตะวันตกและทางใต้ของอาณาจักรเพื่อเป็นการรักษาตัวซึ่งการพ่ายแพ้ของฮังการีในครั้งนี้เป็นการเปิดทางให้มองโกรุกเข้าไปในดินแดนภายในได้มากขึ้นทำให้เมืองสำคัญต่างๆต้องเผชิญกับการปล้นสะดมและการโจมตีอย่างหนักซึ่งเมืองเอสเตอร์กอมที่เป็นเมืองใหญ่และมีความมั่งคั่งมากก็ถูกปิดล้อมโดยมองโกจะใช้เครื่องยิงหินจำนวนมากโจมตีใส่และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเพราะแสดงให้เห็นว่ากองทัพมองโกไม่ได้เป็นเพียงทหารม้าจากทุ่งหญ้าที่รบเก่งในที่โล่งเท่านั้นแต่ยังสามารถทำสงครามล้อมเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาพร้อมจะรับเทคโนโลยีและวิธีการรบจากที่อื่นมาใช้เสมอไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงหินการใช้ไฟหรือการประสานการรบหลายรูปแบบซึ่งความยืดหยุ่นแบบนี้ทำให้กองทัพมองโกต่างจากภาพชนเผ่าเร่ร่อนแบบดั้งเดิมพวกเขาเป็นจักรวรรดิทหารที่ปรับตัวเก่งมากและพร้อมที่จะใช้ทุกวิธีที่ช่วยพิชิตศัตรูได้เร็วขึ้นและถ้ามองในภาพรวมเหตุผลที่มองโกประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการปะทะกับรัสเซียโปแลนด์ฮังการีและอัศวินยุโรปมีหลายข้อรวมกันข้อแรกคือความไม่คุ้นเคยศัตรูแทบไม่รู้เลยว่าจะต้องเผชิญกับใครข้อ2คือความสามารถในการยิงธนูด้วยธนูคอมโพสิตที่ทรงพลังและใช้ได้ดีบนหลังม้าและนักรบของมองโกสามารถยิงได้ในขณะที่เคลื่อนที่และยังควบคุมม้าได้อย่างยอดเยี่ยมข้อที่3คือม้าของพวกเขานั้นแข็งแรงอดทนและเหมาะกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นนักรบมองโก1คนอาจจะมีม้าสำรองหลายตัวทำให้เคลื่อนที่ได้ไกลกว่าศัตรูมากข้อ4คือระบบการวางแผนและการนัดหมายที่เข้มงวดกองทัพหลายสายสามารถแยกไปโจมตีคนละพื้นที่แล้วกลับมาบรรจบกันได้อย่างแม่นยำข้อที่5คือการเปิดรับเทคโนโลยีและวิธีการรบของศัตรูพวกเขาไม่ลังเลที่จะใช้เครื่องล้อมเมืองหรือวิธีการทำสงครามที่ไม่ใช่ประเพณีดั้งเดิมของชนเผ่าเร่ร่อนและข้อสุดท้ายที่สำคัญมากนั่นก็คือแรงจูงใจซึ่งสงครามของมองโกถูกเคลื่อนด้วยการแสวงหาสินทรัพย์อำนาจและผลตอบแทนที่จับต้องได้จึงทำให้กองทัพมีความมุ่งมั่นสูง
มากและอีกอาวุธที่มองโกใช้ได้ผลดีไม่แพ้ธนูหรือม้านั่นก็คือความหวาดกลัวตั้งแต่สมัยเจงกิสข่านมองโกรู้ดีว่าการสังหารหมู่ในบางเมืองและการปล่อยข่าวให้แพร่กระจายออกไปสามารถทำลายขวัญกำลังใจของเมืองถัดไปได้โดยไม่ต้องรบหนักเสมอไปเมืองที่ขัดขืนอาจจะถูกทำลายจนแทบไม่เหลือใครรอดจากนั้นผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนก็กลายเป็นพยานและนำเรื่องราวความสยองไปเล่าต่อกันฟังและยังมีการใช้เฉลยเป็นโล่การบังคับให้เฉลยเดินนำหน้ากองทัพหรือแม้แต่ให้เฉลยแต่งตัวคล้ายนักรบมองโกเพื่อเป็นการหลอกให้ผู้ป้องกันเมืองเสียกระสุนฟรีซึ่งล้วนเป็นวิธีที่โหดเหี้ยมแต่มีประสิทธิภาพมากในเชิงจิตวิทยาเมื่อเมืองต่างๆในรัสเซียและยุโรปรับรู้ชะตากรรมของเมืองก่อนหน้าก็ทำให้หลายเมืองอ่อนแรงตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มรบและนี่คือเหตุผลว่าทำไมการรุกรานของมองโกจึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนพลทางทหารแต่เป็นสงครามแห่งความกลัวอย่างแท้จริงและสำหรับอัศวินในยุโรปการเผชิญหน้าของกองทัพมองโกเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดมากเพราะมันเป็นการเปิดเผยข้อจำกัดของระบบการรบแบบอาศัยพลังของทหารม้าหนักเป็นหลักซึ่งอัศวินจะเก่งมากในศึกที่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในระยะที่พุ่งชนหรือในสนามรบที่มีเงื่อนไขชัดเจนแต่เมื่อต้องเจอศัตรูที่ล่อให้ไล่ถอยหลอกและกลับมายิงหรือตีโอบจากด้านข้างข้อได้เปรียบแบบเดิมก็กลายเป็นจุดอ่อนและอัศวินในชุดเกราะหนักก็ไม่สามารถไล่ตามมองโกได้ทันเพราะม้าจะอ่อนแรงเร็วกว่าในการวิ่งระยะไกลต่อเนื่องและเมื่ออัศวินแตกขบวนการกลับมาจัดระเบียบใหม่ก็ทำได้ยากกว่าอีกฝ่ายที่เคลื่อนที่เป็นหน่วยย่อยตลอดเวลาถึงแม้จะแพ้หนักแต่การรุกรานของมองโกก็ไม่ได้หมายความว่ายุโรปและรัสเซียจะล่มสลายทั้งหมดรัสเซียส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายอย่างหนักและในหลายพื้นที่กลายเป็นเมืองขึ้นอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่ใช่ว่ามองโกจะเข้าไปแทนที่โครงสร้างการปกครองแบบเดิมเสมอไปซึ่งเจ้าชายรัสเซียหลายคนยังคงปกครองในระดับหนึ่งภายใต้การส่งบรรณาการให้กับมองโกซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัสเซียยังสามารถรักษาความสามารถทางการเมืองและการทหารบางส่วนไว้ได้หลังจากการรุกรานในยุโรปเองความเสียหายก็ไม่เท่ากันทุกแห่งบางพื้นที่ถูกเผาทำลายอย่างหนักในขณะที่บางเมืองหรือบางป้อมกลับรอดพ้นและฟื้นตัวได้อย่างเร็วสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือรัฐต่างๆเริ่มเรียนรู้ว่าการต้านศัตรูแบบมองโกต้องใช้วิธีแบบใหม่ด้วยป้อมปราการหินกำแพงเมืองและระบบเตือนภัยที่มีความสำคัญมากขึ้นซึ่งยุโรปเริ่มตระหนักว่าการป้องกันประเทศไม่อาจพึ่งกองทัพในสนามรบหรืออัศวินเพียงอย่างเดียวได้และประเด็นเรื่องการถอยทัพของมองโกในปีคศ1242ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากเพราะมีหลายเหตุผลในการถอยทัพครั้งนี้บางก็ว่าเกิดจากการสิ้นพระชนม์ของโอเกเดคานในวันที่11ธันวาคศ1241ทำให้ผู้นำมองโกต้องกลับไปรวมประชุมและเลือกผู้สืบทอดซึ่งเรื่องนี้ก็มีน้ำหนักแน่นอนแต่ก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลเดียวยังมีอีกปัจจัยอื่นที่เป็นไปได้เช่นระยะทางการสื่อสารจากกองทัพหลักที่ค่อนข้างไกลความตึงเครียดของผู้นำมองโกเองหรือปัญหาการเลี้ยงม้าจำนวนมหาศาลในดินแดนที่ไม่เอื้อมากนักและบางก็ว่าเป้าหมายหลักสำคัญที่สุดของจักรวรรดิในระยะยาวอาจจะอยู่ทางตะวันออกโดยเฉพาะจีนราชวงศ์ซ่งมากกว่าการจมอยู่กับการพิชิตยุโรปเรื่อยๆและไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็ตามการถอยทัพของมองโกในครั้งนี้ก็ช่วยให้ยุโรปรอดพ้นจากการบุกที่ลึกไปกว่านี้แต่ก็ไม่ได้ลบภาพความเสียหายมหาศาลที่เกิดขึ้นไปแล้วและไม่มีทางที่จะลบความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวที่ผู้คนในยุโรปอยู่กลางมีต่อกองทัพมองโกได้ขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นในข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อของในตะกร้าด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ